เห็นสภาพอ้ายแล้วแม่นบ่เจ้าสิไปต่อหรือพอสำนีอนาคตเจ้ายังไกลคิดให้ดีๆรถยนต์บ่มีให้ขี่เจ้าอายบ่อย่ามายุ่งกับอายเลยให้เจ้าลงง่ายพบคนที่ดีพอหมากทุเรียนมันต่างกันกับบักฮอเห็นสภาพอายแล้วแม่นบ่ให้เจ้าไปซา